ตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาในป่าทางเหนือของหลักเขตแดนหมายเลข 14 ฝั่งโอเสเม็ดมีเสียงเครื่องจักรดังอยู่แทบทุกวันต้นไม้ถูกถางเป็นแนวยาวเปิดเป็นเส้นทางใหม่ไต่ขึ้นเนินไปเรื่อยๆจนถึงภูเขาตาถองหรือที่ในแผนที่ทหารเรียกกันว่าเนิน 278 แล้วพอถึงวันที่ 20 สิงหาคมงานก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ถนนมีการเปิดหน้างานขุดหลุมหลบภัยทางทหารเพิ่มอีก 2 จุดพร้อมกันในวันเดียวจุดหนึ่งอยู่บนเนินนั่นเองส่วนอีกจุดอยู่ไกลออกไปคนละจังหวัดเลยครับคืออยู่ทางทิศเหนือของเจดีย์แก้วสิกขาคิรีสวาราตำบลสะแอมอำเภอฉอมกสานจังหวัดพระวิหาร2 วันถัดมากระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศของกัมพูชาก็ร่อนหนังสือประท้วงออกมาอีกฉบับเนื้อหาเดิมๆคือหาว่าไทยละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนแต่จุดที่2ที่ผมเพิ่งพูดถึงนั่นแหละที่ทำให้ฉบับนี้ไม่เหมือนฉบับก่อนๆที่เขายื่นมาตลอดปีเอาไทม์ไลน์ที่ทางฝั่งของตัวรัฐบาลกัมพูชาเองเป็นคนไล่ให้ฟังก่อนนะฮะตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคมถึงวันที่ 17 สิงหาคมพื้นที่สังกัดโอสมัครเมืองสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยเขาบอกว่ากองกำลังไทยทยอยถางป่าเพื่อก่อสร้างถนนสายใหม่จากบริเวณทางเหนือหลักเขต 14 ขึ้นไปหาภูเขาตาถองทยอยนะครับไม่ได้ลุยรวดเดียวและพอถึงวันที่ 20 งานถนนก็ยังเดินอยู่บวกหลุมหลบภัยแห่งใหม่เข้ามาอีกกัมพูชาสรุปว่านี่คือการละเมิดบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกที่ลงนามกันเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน ปี คศ 2000 หรือที่บ้านเราเรียกกันว่า MOU 43 แล้วยังขัดกับแถลงการร่วมของการประชุมพิเศษคณะกรรมการชายแดนทั่วไปครั้งที่ 3 เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม ปี 2568 ที่ตกลงกันไว้ว่าจะดันเรื่องเข้าคณะกรรมาการเขตแดนร่วมหรือ JBC ให้เร็วที่สุดตบท้ายด้วยประโยคที่เขาย้ำทุกครั้งว่าเส้นเขตแดนจะต้องไม่ถูกเปลี่ยนแปลงด้วยกำลังทีนี้ที่หลายคนถามกันว่าทำงานเป็นขั้นเป็นตอนขนาดนี้แถมเปิดหน้างานพร้อมกัน2จุดคนละจังหวัดแปลว่าฝ่ายเราวางแผนยึดความได้เปรียบไว้ล่วงหน้าใช่ไหมผมมองอย่างนี้นะคำว่ารีบเนี่ยมันเป็นการมองจากฝั่งคนที่ตามไม่ทันมากกว่าจะเป็นความรีบของคนทำเพราะ3 สัปดาห์สำหรับงานตัดถนนขึ้นเขาในหน้าฝนเนี่ยไม่ได้เร็วอะไรเลยนะฮะฝนตกวันเว้นวันดินเละรถแบ็คโฮขึ้นลาดชันได้วันละไม่กี่ร้อยเมตรนี่คืองานที่ค่อยๆคืบไม่ใช่งานจู่โจมส่วนที่มันไปตรงกันวันที่ 20 พอดีผมว่าเป็นเรื่องของจังหวะหน้าฝนมากกว่าคือถ้าคุณผู้ชมเคยเทลานบ้านเองจะเข้าใจเลยช่วงไหนฝนหยุดยาว 2-3 วันทุกหน่วยก็เร่งลงมือพร้อมกันหมดนั่นแหละแล้วรูปแบบนี้ก็ไม่ใช่ของใหม่สำหรับแนวชายแดนเรานะครับก่อนหน้านี้ที่ตาควายเราก็เทถนนคอนกรีตถึงตัวปราสาทเก็บกู้ทุ่นระเบิดตลอดเส้นทางและทำบันไดเหล็ก147ขั้นขึ้นเนิน350จนย่นเวลาส่งของขึ้นไปเหลือครึ่งเดียวฝั่งหลังบ้านก็เหมือนกันคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบกลางไป433 ล้านกว่าบาทเสริมความปลอดภัยให้7จังหวัดชายแดนทั้งหลุมหลบภัยหอกระจายข่าวระบบเตือนภัยรวมความแล้วมันคือแผนเดียวกันที่ทยอยทำมาเป็นปีไม่ใช่ปฏิบัติการลับที่เพิ่งโผล่มาเดือนนี้ส่วนฝ่ายเราชี้แจงยังไงทางศูนย์ข้อมูลสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่มีพลอากาศเอกประภาสสอนใจดีเป็นหัวหน้าคณะยืนยันมาตลอดว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ที่ไทยดูแลและคงความมั่นคงมาโดยตลอดไม่ใช่การยึดครองผิดกฎหมายไม่มีเจตนาเปลี่ยนสถานะหรือเส้นเขตแดนแล้วยังเสนอกลับไปด้วยว่าถ้าเถียงกันไม่จบก็ตั้งคณะไปตรวจข้อเท็จจริงร่วมกันในพื้นที่เลยสิข้อเสนอนี้แหละที่น่าสนใจเพราะจนถึงตอนนี้ยังไม่มีเสียงตอบรับกลับมาชัดๆข้ามมาที่จุดที่ผมว่าแสบที่สุดของข่าวนี้คือหลุมหลบภัยทางทิศเหนือของเจดีย์แก้วสิกขาคีรีสวาราคุณผู้ชมครับวัดแก้วที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่วัดเก่าแก่พันปีอะไรนะฮะกัมพูชาสร้างขึ้นมาช่วงปี 2551 ตอนกำลังผลักดันปราสาทพระวิหารขึ้นมรดกโลกพอดีแล้วก็ส่งพระสงฆ์กับชาวบ้านเข้าไปอยู่ตั้งชุมชนขึ้นมาในพื้นที่ทับซ้อน 4.6 ตารางกิโลเมตรวิธีนี้แหละที่ไทยเราต้องนั่งทำหนังสือประท้วงอยู่หลายปีประท้วงไปแล้ววัดก็ยังอยู่ชุมชนก็ยังขยายเพราะของที่สร้างแล้วมันรื้อไม่ได้ด้วยกระดาษแล้วมันย้อนกลับด้านยังไงตลอดปีนี้ทางกัมพูชาเองก็ยื่นประท้วงไทยเรื่องพระพุทธรูปกับพระสงฆ์ในพื้นที่พระวิหารและอุดรมีชัยมาแล้วหลายรอบอ้างว่ามีอย่างน้อย36องค์เมื่อเดือนเมษายนก็เคยประท้วงว่ามีการแพร่ถางเหนือวัดแก้วพร้อมขึงลวดหนามยาวราว100 เมตรและเอารถหุ้มเกราะเข้าประจำการพอมาถึงเดือนนี้ของที่เพิ่มเข้ามาไม่ใช่พระไม่ใช่รั้วแต่เป็นหลุมหลบภัยเห็นภาพไหมฮะมันขยับจากงานสัญลักษณ์ไปเป็นงานที่ขุดลงดินและอยู่ได้ยาวถามว่าเป็นการเอาคืนแบบตั้งใจไหมผมว่าอย่าไปคิดถึงขั้นแก้แค้นเลยมันตรงไปตรงมากว่านั้นเยอะหลุมหลบภัยเนี่ยมันคือของที่หน่วยไหนก็ต้องมีเมื่อรู้ตัวว่าอยู่ในระยะปืนใหญ่ของอีกฝ่ายไม่ได้ขุดไว้ยิงใครขุดไว้ไม่ให้ตายเฉยๆแต่ผลข้างเคียงของมันแรงมากในทางกฎหมายเพราะโครงสร้างถาวรใต้ดินคือหลักฐานว่าคุณอยู่ตรงนั้นจริงอยู่ต่อเนื่องและไม่มีใครไล่ออกได้ซึ่งมันตรงกับสิ่งที่กัมพูชาเคยใช้กับเราเป๊ะต่างกันแค่ของเขาเป็นเจดีย์ของเราเป็นหลุมเอาละ
ต่อที่เรื่องกระดาษบ้างหลายคนสงสัยว่าทำไมกัมพูชาต้องรีบยก MOU 43 กับผลประชุมเมื่อปลายธันวาคมมาอ้างทั้งที่ตัวเองก็รู้ว่าเจรจากันมา10 กว่าปีไม่เคยจบคำตอบมันอยู่ในคดีพระวิหารเมื่อปี 2505 นั่นเองครับตอนนั้นเราแพ้เพราะอะไรเหตุผลใหญ่ข้อหนึ่งคือเราได้แผนที่ฉบับที่เป็นปัญหามาแล้วเราเงียบนานเป็น10 ปีศาลเลยตีความว่าการนิ่งเฉยเท่ากับยอมรับในทางกฎหมายเขาเรียกว่าถูกปิดปากคือวันหลังจะมาเถียงก็สายไปแล้วพอเฉบมาแบบนั้นกัมพูชาก็เลยยึดสูตรตรงข้ามแบบสุดโต่งอะไรขยับสักนิดต้องยื่นกระดาษทันทีไม่ใช่เพราะเชื่อว่ากระดาษจะหยุดรถแบ็คโฮได้แต่เพื่อเก็บใบเสร็จไว้ว่าฉันไม่เคยยอมอย่างที่เขาเขียนไว้ในหนังสือเลยว่าไม่ยอมรับเส้นเขตแดนหรือข้ออ้างใดๆที่ไทยกำหนดขึ้นฝ่ายเดียวและกิจกรรมเหล่านี้จะไม่ทำให้สิทธิและจุดยืนทางกฎหมายของตัวเองเสียไปประโยคนั้นแหละคือหัวใจของทั้งฉบับที่เหลือเป็นเปลือกส่วนเรื่องดึงเข้า JBC ทางฝั่งของตัวกัมพูชาเองก็เดินเรื่องนี้มาหลายรอบแล้วนะฮะหนังสือพิมพ์พนมเปญโพสต์รายงานว่าเขาส่งหนังสือขอเปิดโต๊ะ JBC และขอสำรวจร่วมไปอย่างน้อย3 ครั้งทั้งปลายธันวาคมต้นเมษายนและก็กลางมิถุนายนแต่ยังไม่ได้ประชุมสักทีเหตุผลที่เขาอยากได้โต๊ะนี้มากก็ตรงไปตรงมาเพราะกลไก JBC ผูกกับแผนที่มาตราส่วน1 ต่อ 200,000 ซึ่งเป็นแผนที่ที่เอื้อฟังเขาขณะที่ทางเราหันไปใช้1 ต่อ 50,000 ที่ทำเองแล้วนายกอนุทินก็เดินเรื่องอีกทางเลยคือผลักดันให้ทำประชามติยกเลิก MOU 43 กับ 44 ไปเลยฝั่งวุฒิสภาก็มีมติเสนอให้ยกเลิกเหมือนกันปรากฏว่าทางพนมเปญออกมาตอบทันควันว่าจะเลิกฝ่ายเดียวไม่ได้ถ้าอีกฝ่ายไม่ยินยอมสรุปง่ายๆคือเราถือค้อนเขาถือกระดาษแล้วทั้งคู่ก็รู้ดีว่าใครถืออะไรอยู่ทีนี้มาที่ตัวพื้นที่กันบ้างทำไมเนิน 278 กับหลักเขต 14 ถึงสำคัญคุณผู้ชมต้องนึกภาพแนวเทือกเขาพนมดงรักก่อนเขตแดนช่วงนั้นเดินตามสันปันน้ำคือแนวที่ฝนตกลงมาแล้วน้ำแยกไหลคนละฝั่งหลักเขตทั้งเส้นมี70 กว่าหลักในจำนวนนั้น34 หลักวางอยู่บนสันปันน้ำแล้วโอเสเม็ดเนี่ยอยู่ตรงข้ามด่านช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พอดีใครคุมเนินสูงตรงนั้นก็มองลงมาเห็นทางขึ้นลงหมดชื่อเนิน 278 เองก็ไม่ใช่ชื่อใหม่ตอนที่มีการยิงปืนเล็ก11 นัดตลอดแนวบ้านโอเสเม็ดเมื่อกลางปีจุดที่เริ่มยิงนัดแรกก็คือเนินนี้พอเปลี่ยนจากเดินลาดตระเวนไปเป็นตัดถนนและขุดหลุมถาวรความหมายมันคนละเรื่องเลยนะครับทหารเดินลาดตระเวนเนี่ยเดินผ่านแล้วก็ผ่านไปฝนตกรอยเท้าก็หายแต่ถนนมันอยู่กับที่ส่งของขึ้นได้ทุกวันผลัดกำลังได้ทุกอาทิตย์ส่วนหลุมหลบภัยแปลว่าคนที่อยู่ตรงนั้นเตรียมใจอยู่ยาวและอยู่ได้แม้โดนยิงทีนี้ถ้าจะผลักดันออกด้วยกำลังมันไม่ใช่การไล่คนกลุ่มเล็กๆที่เดินผ่านมาแล้วมันคือการเข้าตีที่มั่นซึ่งราคาแพงมากแล้วดุลกำลังก็ไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยกำลังพลเรา 450,000 กว่าเขา 109,000 งบกราโหมต่างกันราว8 เท่าเครื่องบินรบเรามี80 กว่าลำเขา0แล้วมาเดือนธันวาคมปีที่แล้วก็เพิ่งเห็นกันไปแล้วว่า F16 ของเราใช้ระเบิดนำวิถีจัดการที่ตั้งจรวดกับคลังกระสุนแถวสำโรงได้ทั้งที่เขามีระบบป้องกันภัยทางอากาศแต่แทบไม่ได้เปิดใช้นับดูแล้วก็คือทางเลือกที่เหลืออยู่จริงๆของเขาก็มีแค่กระดาษกับกล้องถ่ายรูปแต่ที่ผมอยากให้ฟังให้ดีที่สุดคือช่วงนี้ครับเพราะมันคือส่วนที่ลงมาถึงคนแถวบ้านด่านช่องจอมกับด่านช่องสงามอำเภอภูสิงห์ศรีสะเกษปิดสนิทมาตั้งแต่ยกระดับมาตรการเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน ปี 2568 ก่อนปิดช่องจอมีมูลค่าการค้าปีละ 6,084 ล้านบาทช่องสงามอีก 1,800 กว่าพอปิดปุ๊บกรมการค้าต่างประเทศรายงานว่าการค้าฝั่งกัมพูชาหายไป 99.9% เหลือเดือนละ10 ล้านบาท10 ล้านนะครับ10จากที่เคยเป็นหลักพันล้านส่วนความเสียหายรวม6 เดือนแรกของความขัดแย้งมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยประเมินไว้ราว 80,000 ล้านบาททั้งฝั่งเขาเจ็บกว่าเราเยอะแต่คนที่เจ็บจริงในบ้านเราไม่ใช่ตัวเลขหรอกฮะมันคือแม่ค้าตลาดช่องจอมคนขับรถขนของร้านแลกเงินที่ไม่มีรายได้มาปีกว่าแล้วภัยที่ยังกินคนอยู่ทุกเดือนคือทุ่นระเบิดรายล่าสุดคือจ่าสิบเอกชานรงค์วงศ์ชนะชุดเก็บกู้ไปเหยียบเข้าแถวช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนอุบลราชธานีเสียขาขวาท่อนล่างเป็นรายที่15แล้วนับตั้งแต่กลางปี 2568 ส่วนงานเก็บกู้ที่ช่องคนาสุรินทร์ก็คืบขึ้นมาอีกล่าสุดพบและทำลายวัตถุระเบิดไป62 รายการในนั้นเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคล PMN2 ถึง37 ทุ่นโอ้โห37 ทุ่นในพื้นที่เดียวนี่คือของที่รอเท้าใครสักคนอยู่เงียบๆถ้าเรื่องตึงขึ้นอีกล่ะผมประเมินว่าสิ่งที่จะเกิดกับสุรินทร์กับศรีสะเกษไม่ใช่การอพยพใหญ่แบบปีที่แล้วทันทีหรอกแต่จะเป็นการยืดเวลาปิดด่านออกไปอีกยาวบวกกับการห้ามเข้าพื้นที่ทำกินเป็นแปลงๆซึ่งสำหรับคนที่มีที่นาที่ไร่ติดแนวชายแดนมันแปลว่าฤดูกาลหนึ่งหายไปเลยส่วนความเสี่ยงจริงจังจะกลับมาอีกทีตอนไหนผมยังยืนคำเดิมคือหน้าแล้งปลายปีหลังเกี่ยวข้าวเสร็จดินแห้งของหนักถึงจะเคลื่อนได้เอาล่ะทีนี้ให้ดูกันง่ายๆแบบนี้กัมพูชาบอกว่าอยากได้โต๊ะ JBC
ส่วนฝ่ายเราบอกว่ายินดีให้ไปตรวจข้อเท็จจริงร่วมกันในพื้นที่ทั้ง2ข้อเสนออยู่บนโต๊ะแล้วนะครับถ้าอีก 2-3 เดือนผ่านไปยังไม่มีโต๊ะไหนตั้งขึ้นจริงสักโต๊ะทั้งที่ต่างฝ่ายต่างพูดว่าอยากคุยคุณผู้ชมก็ตอบตัวเองได้เลยว่าที่ยื่นกระดาษกันไปมาทุกอาทิตย์เนี่ยจริงๆแล้วเขาส่งถึงกันเองหรือส่งให้คนอื่นดู